ดาราสาวชื่อดังปวดท้องรุนแรงกลางกองถ่ายผ่านไป3 เดือนต้องตัดอวัยวะทิ้งเผยไลฟ์สไตล์การกินที่ทำร้ายตัวเองนักแสดงหญิงชื่อดังวัย36 ปีหญิงหรือชื่อจริงหลิวอิ่งหรือหลิวหญิงได้โพสต์วิดีโอระบุว่าฉันพร้อมแล้วที่จะบอกลาถุงน้ำดีที่อยู่กับฉันมากกว่า30 ปีอิงเป็นนักแสดงที่โดดเด่นทั้งในละครโทรทัศน์และภาพยนตร์เป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงรุ่นหลังยุค 80 ที่น่าจับตามองในวงการบันเทิงจีนปัจจุบันมีผู้ติดตามบัญชีเวโบของเธอมากถึง 10.1 ล้านบัญชีเธอเล่าว่าตนเองมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เป็นระเบียบเนื่องจากงานที่ยุ่งและยังชอบทานอาหารเผ็ดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเธอรู้สึกไม่สบายและมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงระหว่างการถ่ายทำซึ่งต่อมาความเจ็บปวดนั้นก็เกิดขึ้นบ่อยขึ้นเธอเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลและพบว่าตนเองเป็นนิ่วในถุงน้ำดีตอนแรกเธอเลือกใช้วิธีรักษาด้วยแพทย์แผนจีนพร้อมควบคุมอาหารอย่างระมัดระวังแต่ก็ไม่ได้ผลอาการรุนแรงจนเธอไม่สามารถนั่งได้นานเมื่อกลับไปตรวจอีกครั้งแพทย์แจ้งว่านิ่วมีขนาดใหญ่ขึ้นและถุงน้ำดีแทบไม่ทำงานแล้วจึงตัดสินใจผ่าตัดนำถุงน้ำดีออกในที่สุดนิ่วในถุงน้ำดีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกินและไลฟ์สไตล์ถุงน้ำดีทำหน้าที่เก็บน้ำดีจากตับและปล่อยน้ำดีลงลำไส้เล็กเมื่อเรากินอาหารเพื่อช่วยย่อยไขมันหากเกิดการอักเสบเฉียบพลันผู้ป่วยจะมีอาการปวดบริเวณชายโครงขวาหรือท้องส่วนบนอย่างรุนแรงแม้โรคนิ่วในถุงน้ำดีจะไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมแต่มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกินและวิถีชีวิตเช่นการบริโภคไขมันสูงฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นต้นซึ่งส่งผลให้คอเลสเตอรอลในน้ำดีสูงขึ้นและตกผลึกกลายเป็นนิ่วเมื่อเกิดนิ่วแล้วมักไม่สามารถรักษาให้ละลายได้ด้วยยาและการสลายนิ่วก็ไม่ได้ผลดีนักมีทางเลือกหลัก2 ทางคือการผ่าตัดผ่านกล้องหรือการผ่าตัดแบบเปิดแต่มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำหรือเสี่ยงเป็นมะเร็งได้วิธีรักษาและข้อควรระวังหลังผ่าตัดแนวทางการรักษาที่ได้ผลที่สุดคือการผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกซึ่งภายหลังผ่าตัดน้ำดีจะถูกปล่อยลงลำไส้โดยตรงทำให้ลำไส้ใหญ่เคลื่อนไหวเร็วขึ้นเกิดอาการท้องเสียโดยเฉพาะเมื่อทานอาหารมันๆจึงควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ในช่วง 2-3 เดือนแรกหลังผ่าตัดวิธีป้องกันนิ่วในถุงน้ำดีอย่างมีประสิทธิภาพรับประทานอาหารเป็นเวลาและสมดุลทานอาหาร3 มื้ออย่างสม่ำเสมอช่วยกระตุ้นการหลั่งและระบายของน้ำดีดื่มน้ำมากและปัสสาวะบ่อยเพื่อป้องกันการตกผลึกของเกลือแคลเซียมออกกำลังกายเป็นประจำลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดกระตุ้นการทำงานของลำไส้และการบีบตัวของถุงน้ำดีรักษาสุขอนามัยล้างมือบ่อยๆและแยกเขียงหรือมีดสำหรับอาหารดิบกับอาหารสุกเพื่อป้องกันการติดเชื้อและพยาธิมีทัศนคติเชิงบวกการมีจิตใจแจ่มใสและอารมณ์ดีช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้เช่นกันหลังจากที่กลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการที่มีภาพข้าวของประเทศกัมพูชาที่วางขายในตลาดประเทศจีนขนาด 5 กิโลกรัมแต่กลับเขียนข้อความเป็นภาษาไทยและมีภาพคล้ายธงชาติไทยบนบรรจุภัณฑ์ซึ่งภาพดังกล่าวอาจเป็นการจงใจทำให้ผู้ซื้อในต่างชาติมีความเข้าใจผิดได้ว่าเป็นข้าวในภาพนั้นนำเข้าจากประเทศไทยเพราะดูเหมือนมีเจตนาที่จะทำให้คิดเป็นอย่างนั้นหลังจากที่ใช้ภาษาไทยและมีการใช้สีของธงชาติไทยบนถุงอย่างไรก็ตามสหพันธ์ข้าวกัมพูชาออกแถลงการชี้แจงเกี่ยวกับกรณีพบบรรจุภัณฑ์ข้าวในตลาดจีนที่อ้างว่ามาจากกัมพูชาคาดลายคล้ายธงชาติไทยและใช้ตัวอักษรไทยว่าสหพันธ์ข้าวกัมพูชาขอยืนยันว่าบรรจุภัณฑ์ข้าวที่มีภาพคล้ายธงชาติไทยข้างต้นไม่ได้พิมพ์ในกัมพูชาข้าวกัมพูชาที่ส่งออกไปยังจีนเกือบทั้งหมดจะบรรจุในกระสอบขนาด 25 กิโลกรัมและ 50 กิโลกรัมโดยสหพันธ์ระบุว่าหลังจากทราบรายงานได้ดำเนินการตรวจสอบและสอบสวนสมาชิกสหพันธ์ข้าวกัมพูชาทั้งหมดที่ส่งออกข้าวไปยังจีนและให้ความร่วมมือกับบริษัทตรวจสอบคุณภาพการส่งออกของจีน CCIC Cambodia Co Limited
พร้อมกันนี้สหพันธ์ข้าวกัมพูชาขอปฏิเสธบรรจุภัณฑ์ข้าวที่มีสัญลักษณ์คล้ายธงชาติไทยว่าไม่ใช่ของพวกเราโดยชี้ว่ากัมพูชาปฏิบัติตามกฎหมายเครื่องหมายการค้าและการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมอย่างเคร่งครัดซึ่งห้ามใช้สัญลักษณ์ที่เหมือนหรือคล้ายคลึงหรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งคล้ายคลึงกับธงชาติของประเทศต่างๆทูลเกล้าทูลกระหม่อมโผคณะรัฐมนตรีอิงสองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมภูมิธรรมนั่งมท1บิ๊กเล็กขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ความคืบหน้าในการปรับคณะรัฐมนตรีโดยล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้นำรายชื่อโผคณะรัฐมนตรีใหม่ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้วดังนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะนั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วโยกนางสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโยกไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมท1พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนื่องจากพรรคเพื่อไทยต้องการให้ทหารเข้ามาบริหารจัดการงานด้านความมั่นคงเต็มตัวนายสุชาติตันเจริญจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจหลานชายนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายจักรพงษ์แสงมณีจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวลินทิพรวรินทร์ วชรโรจน์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติในกลุ่ม 18 ของนายสุชาติชมกลิ่นนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพรรคกล้าทำนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะโยกไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายอัฐกรศิริรัตยากรสส.ฉะเชิงเทราจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคไทยสร้างไทยนาวาเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในโควต้าพรรคไทยสร้างไทยพรรคประชาธิปัตย์นายเดชอิฐขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะโยกไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายชัยชนะเดชเดโชสส.นครศรีธรรมราชจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปตลาดเจอผัก 5. ชนิดนี้ขายถูกจนน่าตกใจอย่าเผลอซื้อติดมือกลับบ้านเด็ดขาดแหล่งสะสมเชื้อโรคทั้งนั้นหากคุณเลือกกินผัก 5 ชนิดนี้เพราะเห็นว่าราคาถูกหรือสะดวกต่อการทำอาหารบอกเลยว่าไม่นานคุณและคนในครอบครัวอาจต้องเผชิญกับสารพัดโรคภัยผักเป็นส่วนสำคัญของมื้ออาหารประจำวันก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกชนิดที่ดูสดใหม่หรือราคาถูกจะปลอดภัยเสมอไปหลายคนไปตลาดเจอของลดราคาแรงก็รีบคว้าหรือเห็นว่าเตรียมง่ายก็ซื้อติดมือกลับบ้านโดยไม่รู้เลยว่าผักบางอย่างนั้นแฝงสารพิษและหากบริโภคเป็นประจำอาจเพิ่มความเสี่ยงถึงขั้นเป็นมะเร็งได้หากคุณอยากดูแลสุขภาพของตัวเองและครอบครัวอย่าหลงกลซื้อผัก 5 ชนิดนี้อีกต่อไป 1. ถั่วงอกไร้รากถั่วงอกที่ขาวจั๊วอวบอ้วนแต่ไม่มีรากมักไม่ได้เติบโตตามธรรมชาติแต่เป็นผลผลิตจากการใช้สารเคมีเร่งโตโดยเฉพาะสารกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆบางรายถึงกับใช้ยูเรียแอมโมเนียไนเตรตหรือแม้แต่สารฟอกขาวต้องห้ามในอาหารซึ่งล้วนเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างยิ่งสารเคมีเหล่านี้อาจก่อให้เกิดพิษเฉียบพลันทำลายตับและไตหากสะสมในร่างกายเป็นเวลานานและที่ร้ายแรงกว่านั้นคืออาจทำให้เซลล์ในร่างกายเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้
อย่าหลงเชื่อแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสะอาดสวยของถั่วงอกไร้รากเด็ดขาด Y ข้าวโพดปอกเปลือกหรือที่ถูกแกะเม็ดแล้วข้าวโพดที่ปอกเปลือกแล้วหรือข้าวโพดต้มที่ถูกแกะเม็ดวางขายสำเร็จอาจดูสะดวกสำหรับคนซื้อแต่จริงๆแล้วเป็นแหล่งสะสมเชื้อราและแบคทีเรียชั้นดีโดยเฉพาะหากเป็นของที่ค้างคืนและไม่ได้แช่เย็นอย่างเหมาะสมเชื้อราอย่าง Aspergillus flavus หรือฟูซาเรียมสามารถสร้างสารพิษอะฟลาท็อกซินซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งตับที่ร้ายแรงนอกจากนี้ผู้ขายบางรายยังอาจแช่ข้าวโพดด้วยสารเคมีเพื่อให้สีเหลืองสดดูหวานฉ่ำเกินจริงทั้งหมดนี้คืออันตรายที่ซ่อนอยู่ในความน่ากินและเสี่ยงทำลายทั้งตับและไตโดยไม่รู้ตัว 3. มันฝรั่งที่เริ่มงอกหรือมีเปลือกสีเขียวหากเห็นมันฝรั่งมีตาหรือมีผิวสีเขียวๆอย่าคิดว่าแค่ตัดส่วนนั้นออกก็ปลอดภัยเพราะมันฝรั่งลักษณะนี้มีสารพิษธรรมชาติชื่อโซลานีนและชาโคนีนซึ่งอาจทำลายตับทำให้คลื่นไส้ท้องเสียเวียนศีรษะไปจนถึงอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงความดันต่ำหรือถึงขั้นหมดสติได้หากรับเข้าไปในปริมาณมากที่สำคัญสารพิษนี้ไม่สลายแม้ผ่านการปรุงสุกและยังสามารถกระจายไปทั่วทั้งหัวมันฝรั่งอีกด้วยโดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์หากรับประทานเข้าไปอาจกระทบต่อพัฒนาการของทารกในครรภ์ได้ดังนั้นถ้ามันฝรั่งมีจุดผิดปกติไม่ว่าจะราคาถูกแค่ไหนก็ไม่ควรนำมาบริโภค Y ผักดองแบบเร่งหมักและไม่ได้ปิดภาชนะให้มิดชิดแตงกวาดดองมะเขือดองหรือหอมดองที่วางขายตามตลาดแม้จะสะดวกแต่แฝงด้วยความเสี่ยงหลายประการโดยเฉพาะประเภทที่เรียกว่าดองสุกเร่งหรือดองแบบเร่งเวลาซึ่งยังหมักไม่ถึงขั้นเต็มที่ส่งผลให้เกิดสารไนไตรท์ที่เมื่อเข้าสู่กระเพาะอาหารสามารถทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะกลายเป็นไนโตรซามีนซึ่งเป็นหนึ่งในตัวการก่อมะเร็งตับและมะเร็งกระเพาะอาหารยิ่งกว่านั้นผักดองที่ขายริมทางมักไม่ได้ปิดฝาให้มิดชิดหรือรักษาความสะอาดอย่างถูกสุขลักษณะบางเจ้าใช้น้ำดองเก่าผสมสีสังเคราะห์เพื่อให้ดูน่ารับประทานส่งผลให้หลายคนที่กินเข้าไปเกิดอาการท้องเสียลำไส้แปรปรวนหรือแม้แต่ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารเจ้าหน้าที่กสทช.บุกค้นร้านอาหารลุงโทนี่อินฟลูคนดังจับวิทยุสื่อสารเถื่อน10 เครื่องเจ้าตัวอ้างไม่รู้ว่าต้องมีใบอนุญาตแค่ซื้อมาใช้ในร้านลุงโทนี่ถูกกสทช.บุกค้นจับวอเถื่อน10 เครื่องคาร้านอาหารวันที่10 มิถุนายน 68นายพัทยาชัยนาแพงผู้อำนวยการส่วนบังคับใช้กฎหมายและนิติการสำนักงานกสทช.ภาค 3พร้อมเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ10 นายนำหมายสารจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าตรวจค้นร้านครัวลุงโทนี่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ของนายเจริญศักดิ์โพศรีชัยอายุ48 ปีอินฟลูชื่อดังหลังการตรวจสอบภายในร้านพบของกลางเป็นวิทยุสื่อสารเครื่องสีดำจำนวน10 เครื่องโดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ทราบถึงความผิดทางกฎหมายในการครอบครองวิทยุสื่อสารโดยไม่มีใบอนุญาตในข้อหามีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทเบื้องต้นลุงโทนี่ยอมรับว่าเป็นเจ้าของวิทยุสื่อสารเครื่องสีดำจริงและไม่ทราบว่าต้องมีใบอนุญาตด้วยซึ่งเจตนาที่ซื้อมาใช้เพื่อสื่อสารกับพนักงานภายในร้านเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาไปก้าวก่ายเครือข่ายราชการหรือเครือข่ายอื่นๆและไม่มีเจตนากระทำความผิดใดๆอยากจะขอให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้วิธีว่ากล่าวตักเตือนแทนเพราะขาดความรู้ความเข้าใจซึ่งถ้าหากทราบก็จะไม่กระทำผิดอย่างแน่นอนแต่เจ้าหน้าที่คงยืนยันว่าความผิดเกิดขึ้นแล้วจะปล่อยผ่านไปไม่ได้เพราะอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่จะมีความผิดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดและนำตัวลุงโทนี่ไปทำการเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน 11,000 บาทและริบของกลางวิทยุพร้อมอุปกรณ์จำนวน10 ชุด
หลังทำความเข้าใจแล้วลุงโทนี่เปิดใจว่าอยากฝากเตือนแฟนคลับที่ติดตามตนรวมถึงประชาชนทั่วไปว่าการใช้วิทยุสื่อสารเครื่องสีดำจะต้องยื่นสอบใบอนุญาตกับกสทช.เสียก่อนและการครอบครองวิทยุสื่อสารเครื่องสีดำก็จะต้องมีใบอนุญาตด้วยเช่นกันไม่อยากให้ใครกระทำผิดแบบตนโดยรู้เท่าไม่ถึงการอีกอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไม่รู้เพื่อจะได้ปฏิบัติให้ถูกกฎหมายและหากมีความจำเป็นต้องใช้วิทยุสื่อสารขอให้ไปใช้เครื่องสีแดงเพราะเป็นคลื่นความถี่ที่อยู่คนละย่านความถี่ของวิทยุเครื่องดำซึ่งได้รับอนุญาตให้ใช้ได้ทั่วไป